หลายวันผ่านไปที่เจ้าคางคกตัวใหญ่นั้นพยายามกระโดดไปข้างหน้าเรื่อยๆมันผ่านไปทั้งห้วยหนองคลองบึงและป่ารกร้างสุวรรณราชรู้สึกหิวจนแทบจะหมดแรงอยู่แล้วแต่เขาก็ยังคงกระโดดไปข้างหน้าด้วยหวังว่าจะมีใครสักคนช่วยเหลือเขาได้จนกระทั่งเขาหลุดพ้นจากเขตป่าและมองเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ตรงหน้าเขาพยายามลากขาที่มีแผลเริ่มเน่าแล้วเข้าไปหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งสุวรรณราชในร่างคางคกนั้นเริ่มถอดใจกับชะตาชีวิตของตัวเองแล้วเพราะความเจ็บปวดที่ได้รับนั้นทำให้เขาหมดกำลังที่จะเดินหน้าต่อร่างของคางคกตัวใหญ่นอนซบนิ่งอยู่ข้างท่อนไม้ผุสุวรรณราชนึกทบทวนชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาเขาไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาพบกับชะตาชีวิตแบบนี้และไม่คิดว่าพระธิดาปทุมวดีนั้นจะมีจิตใจโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเจอคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเขาแต่จะมีวิธีไหนที่จะทำให้เขาได้กลับคืนร่างเป็นคนได้เหมือนเดิมอีกครั้งสุวรรณราชได้แต่นอนปลงตกอยู่อย่างนั้นเขาหลับตาลงอย่างยอมแพ้และพร้อมที่จะตายจากไปในร่างคางคกเช่นนี้แต่แล้วจู่ๆก็มีแมวตัวหนึ่งเดินตรงมาที่ร่างคางคกตัวใหญ่และก่อนที่แมวตัวนั้นจะตะปบคางคกที่นอนอ่อนแรงอยู่นั้นก็ได้มีเสียงของหญิงสาวดังขึ้นหลังจากนั้นสุวรรณราชในร่างคางคกก็สลบไปในเวลานั้นที่เมืองสุวรรณมาศนครเหล่าทหารยังคงออกติดตามหาสุวรรณราชถึงแม้จะผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังคงตามหาสุวรรณราชไม่เจอแต่ท้าวสุวรรณจักรและสุวรรณโชติก็ยังคงออกตามหาสุวรรณราชทั้งกลางวันและกลางคืนสุวรรณโชตินั้นได้เดินทางไปที่เมืองปทุมมาศและซักไซไล่เรียงกับพระธิดาปทุมวดีเพราะเขามั่นใจว่าเธอนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ชายของเขาหายตัวไปแต่ปทุมวดีก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกมาได้แต่บอกว่าตัวเธอนั้นจะเข้าพิธีอภิเษกกับเจ้าชายแห่งเมืองจันทเศษเธอร้องสั่งสุวรรณโชติว่าอย่าได้มารบกวนอะไรเธออีกและเธอก็สะบัดหน้าเดินจากไปพร้อมกับแม่หมอคนสนิทสุวรรณโชตินั้นเพิ่งได้รู้ซึ้งถึงคนที่เขาแอบรักว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจและเป็นความโชคดีของเขาแล้วที่ไม่ถลำลึกไปมากกว่านี้สุวรรณราชในร่างคางคกลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าของวันหนึ่งและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเศษผ้าสะอาดส่วนแผลที่เน่าเปื่อยตรงโคนขาได้มียาสมุนไพรวางแปะอยู่และเขาก็รู้สึกว่าตัวเองได้หายเจ็บปวดที่บาดแผลนั้นแล้วแต่ยังเหลือแค่อาการหิวที่ทำให้เขาไม่มีเรี่ยวแรงจะขยับเขยื้อนตัวเองเขานอนนิ่งอยู่จนกระทั่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านตรงที่เขานอนอยู่เธอได้วางถ้วยดินเผาที่ใส่น้ำสะอาดไว้พร้อมกับถ้วยที่ใส่เศษซากแมลงหลายตัวไว้ด้านหน้าสุวรรณราชในร่างคางคกจ้องมองเธอและเห็นว่าเธอช่างเป็นสาวชาวบ้านที่งดงามเสียเหลือเกินแถมเธอยังมีจิตใจอันดีงามช่วยเหลือคางคกใกล้ตายอย่างเขาไว้อีกด้วยสาวชาวบ้านอยู่ในชุดแบบชาวบ้านทั่วๆไปแต่ผิวพรรณของเธอนั้นผุดพองจนยากที่จะละสายตาได้ใบหน้าของเธอนั้นสวยหวานและผมที่ยาวสยายนั้นก็ทำให้สุวรรณราชจ้องมองอย่างลืมตัวและลืมไปว่าตัวเองนั้นอยู่ในร่างของคางคกเจ้าคางคกเจ้าเป็นอย่างไรบ้างกินน้ำกินแมลงในถ้วยนี้เสียนะแล้วเจ้าจะหายดีสุวรรณราชรีบกินน้ำและแมลงในถ้วยนั้นทันทีหลังจากนั้นเขาก็หลับไปอีกครั้งและพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกได้ว่ามีเรี่ยวแรงมากขึ้นคางคกตัวใหญ่นอนรักษาตัวอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนั้นและหญิงสาวชาวบ้านคนนั้นก็ดูแลโดยไม่นึกรังเกียจเขาแต่อย่างใดจนกระทั่งสุวรรณราชหายดีและกระโดดไปกระโดดมาอยู่ที่ใต้ถุนบ้านหลังนั้นเจ้าหายดีแล้วนี่เจ้าคางคกเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปปล่อยตรงบึงบัวนู่นเผื่อเจ้าจะอยากกลับไปหาครอบครัวหญิงสาวได้จับคางคกขึ้นมาวางบนฝ่ามือของเธออย่างระมัดระวังเธอจ้องมองดูคางคกอย่างไม่นึกรังเกียจ
สุวรรณราชในร่างคางคกรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจที่เธอมีให้แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะพูดคุยกับเธอและยังไม่แน่ใจว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรถ้าเกิดพูดออกไปแล้วเธอตกใจกลัวขึ้นมาเขาก็ยังมองไม่เห็นหนทางว่าจะจัดการกับตัวเองอย่างไรต่อไปในวันรุ่งขึ้นหญิงสาวได้พาคางคกไปปล่อยไว้ที่ข้างบึงบัวเธอค่อยๆวางคางคกลงบนพื้นอย่างนุ่มนวลและสะกิดให้มันเดินไปข้างหน้าแต่เจ้าคางคกใหญ่ยังคงนั่งนิ่งหญิงสาวจึงลุกขึ้นและเดินกลับบ้านไปแต่เมื่อเธอหันกลับไปมองเจ้าคางคกตัวนั้นมันก็ยังกระโดดตามหลังเธอมาหญิงสาวจึงหยุดยืนนิ่งและส่งยิ้มไปให้เจ้ากลับไปหาครอบครัวของเจ้าเธอข้ากลับเองไม่ได้ข้าต้องให้เจ้าช่วยเมื่อสุวรรณราชพูดออกไปและหญิงสาวคนนั้นก็เห็นว่าคางคกพูดได้เธอถึงกับยืนนิ่งอึ้งและเดินถอยหลังช้าๆด้วยความหวาดกลัวได้โปรดอย่ากลัวข้าเลยข้าไม่มีทางทำอะไรเจ้าได้หรอกข้าถูกสาปให้เป็นคางคกและเจ้าคงจะช่วยข้าได้เมื่อหญิงสาวตั้งสติได้แล้วและรับฟังสิ่งที่สุวรรณราชบอกเล่ามาทั้งหมดเธอก็รับปากว่าจะช่วยเหลือและพาเขากลับไปที่สุวรรณมาศนครเธอบอกสุวรรณราชว่าเมืองสุวรรณมาศนครนั้นไม่ได้ไกลจากที่นี่มากนักแต่ที่เขารู้สึกเหมือนไกลมากคงเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในร่างของคางคกนั่นเองหลังจากนั้นหญิงสาวก็ได้จับคางคกใส่ลงในข้องและออกเดินทางไปสุวรรณมาศนครทันทีสุวรรณราชในร่างคางคกบอกกับหญิงสาวว่าเมื่อไปถึงประตูเมืองแล้วให้บอกกับทหารว่ามีคนต้องการจะพบกับสุวรรณโชติแต่สุวรรณราชนั้นไม่ได้บอกกับหญิงสาวว่าเขาคือเจ้าชายสุวรรณราชก่อนที่จะถึงประตูเมืองหญิงสาวขอนั่งพักก่อนเธอได้วางข้องไว้ข้างตัวและสุวรรณราชก็บอกกับเธอว่าเขาอยากจะออกจากห้องสักชั่วครู่หญิงสาวจึงจับคางคกไปวางไว้ด้านหน้าของเธอสุวรรณราชในร่างของคางคกนั่งจ้องมองหญิงสาวด้วยดวงตาปนๆเขาจ้องมองใบหน้าอันสวยหวานและหญิงสาวที่นั่งมองอยู่นั้นก็หัวเราะออกมาขำหน้าตาของเจ้านะเจ้าดูตลกดีสุวรรณราชรู้สึกมีความสุขที่ได้นั่งพูดคุยกับหญิงสาวเพราะเธอคนนี้นั้นถึงจะเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาแต่เธอกลับดูงดงามแม้แต่สาวงามในวังที่ว่างดงามแล้วก็ยังเป็นรองเธอและยิ่งไปกว่านั้นเธอยังมีความเมตตาและความอ่อนโยนอีกด้วยเจ้าชื่ออะไรหรือข้าชื่อสร้อยจันทร์แล้วเจ้าล่ะแต่ก่อนที่สุวรรณราชจะได้พูดอะไรจู่ๆก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยตรงมาที่เขาและงูตัวนั้นก็หยุดนิ่งทำท่าเตรียมจะฉกคางคกตัวใหญ่ที่นั่งอยู่เมื่องูฉกหัวลงไปที่เจ้าคางคกแต่สุวรรณราชได้กระโดดหนีทันและรอดไปอย่างหวุดหวิดจนงูตัวนั้นฉกพลาดไปโดนพื้นดินแล้วมันก็ตั้งท่าจะฉกซ้ำอีกครั้งและครั้งนี้ดูเหมือนว่าเจ้าคางคกจะหนีไม่พ้นแน่แล้วแต่พอมันฉกลงมาก็โดนกั้นไว้ด้วยท่อนไม้ที่สร้อยจันแย่มาบังไว้สุวรรณราชในร่างคางคกนั้นหันไปมองและเห็นแววตาหวาดกลัวของหญิงสาวแต่เธอก็พยายามที่จะช่วยเขาให้ได้เธอพยายามจะไล่งูตัวนั้นให้หนีไปแต่งูตัวนั้นก็จดจ้องหาจังหวะที่จะฉกคางคกตัวนั้นให้ได้และพอได้จังหวะมันก็ผงะหัวไปด้านหลังสุดแรงแล้วฉกลงมาแต่หัวของมันกลับกระแทกเข้ากับไม้ที่สร้อยจันกั้นไว้งูตัวนั้นเลยโมโหและหันไปฉกเข้าที่แขนของหญิงสาวแทนจากนั้นมันก็เลื้อยหนีไปสุวรรณราชเห็นร่างของหญิงสาวค่อยๆทรุดลงและนอนนิ่งอยู่กับพื้นช่วงก่อนที่สร้อยจันจะหมดสตินั้นเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาประคองตัวเธอไว้หลังจากนั้นเธอก็สลบไปสร้อยจันรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งในห้องบรรทมห้องใหญ่ที่ดูสวยงามเธอนอนอยู่บนแท่นสีทองและรู้สึกเจ็บที่แขนเธอพยายามจะลุกขึ้นนั่งแต่สุวรรณราชที่ยืนมองอยู่ก็รีบเข้าไปประคองตัวเธอเอาไว้
สร้อยจันทร์ตกใจที่มีผู้ชายตัวโตในชุดสวยงามโอบตัวเธอเอาไว้จนหญิงสาวรู้สึกหวาดกลัวและพยายามกระโดดถอยหนีไม่ต้องกลัวข้าเจ้ายังเจ็บอยู่นะนอนพักผ่อนก่อนเถอะท่านเป็นใครแล้วข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแล้วท่านเห็นคางคกที่มากับข้าหรือไม่ท่านช่วยหาคางคกตัวนั้นให้ข้าด้วยเถิดสร้อยจันทร์หันซ้ายหันขวามองหาคางคกทั้งสายตาและสีหน้าของเธอมีแววห่วงใยท่าทางกระวนกระวายของเธอนั้นทำให้สุวรรณราชเผลอยิ้มออกมาดูเธอจะเป็นห่วงเป็นใยเจ้าคางคกตัวนั้นเสียเหลือเกินสุวรรณราชเลยนั่งลงและโอบกอดเธอไว้เมื่อสร้อยจันทร์ถูกโอบกอดก็รู้สึกแปลกใจและมองหน้าสุวรรณราชด้วยความไม่ไว้ใจข้านี่แหละคือเจ้าคางคกตัวนั้นสุวรรณราชบอกกับสร้อยจันทร์พร้อมกับโอบกอดเธอไว้อย่างรักใคร่เพราะถ้าไม่มีหญิงสาวคนนี้แล้วชีวิตของเขาก็คงดับสิ้นอยู่ในร่างคางคกอย่างแน่นอนเธอได้ช่วยเหลือเขาทั้งในตอนที่เป็นคางคกบาดเจ็บและได้ปลดปล่อยเขาจากคำสาปเขาเองก็เพิ่งจะรู้ในตอนนั้นว่าถ้ามีใครยอมแลกชีวิตเพื่อคางคกตัวนั้นผู้ที่อยู่ในร่างคางคกก็จะสามารถกลับคืนสู่ร่างเดิมได้สร้อยจันทร์พยายามไล่งูตัวนั้นและโดนกัดเข้าเสียเองแต่โชคดีที่สุวรรณราชได้กลับคืนร่างและรีบพาเธอเข้ามาในวังได้ทันท่านหมอหลวงรักษาเธอจากพิษงูนั้นและตอนนี้เธอก็ปลอดภัยดีแล้วหลังจากนั้นไม่นานท้าวสุวรรณจักรก็ได้จัดพิธีอภิเษกให้กับสุวรรณราชและสร้อยจันทร์และแต่งตั้งให้สุวรรณราชเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปสร้อยจันทร์ก็ได้ขึ้นเป็นพระมเหสีของสุวรรณราชส่วนสุวรรณโชตินั้นได้กราบลาพี่ชายเพื่อออกบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่งและหลังจากนั้นไม่นานสุวรรณราชก็ได้รับข่าวจากเมืองปทุมมาศว่าพระธิดาปทุมวดีได้สั่งให้แม่หมอคนสนิทของเธอทำร้ายนางสนมของเจ้าชายแห่งเมืองจันทเศรษฐ์คนหนึ่งเมื่อถูกจับได้ทั้งปทุมวดีและแม่หมอคนนั้นจึงถูกเจ้าทายสั่งประหารชีวิตทั้งสองคนสุวรรณราชได้แต่สะเทือนใจกับชะตาชีวิตของพระธิดาปทุมวดีพร้อมกับอโหสิกรรมให้กับเธอและครองคู่อยู่กับสร้อยจันทร์อย่างมีความสุขตลอดไป